าวจากอุชัยยาสู่แอนตาร์กติกาในคลิปนี้ผ่านเบรกพาสเซจที่คลื่นสูง6 เมตรเมาเรือแล้วเมาเรืออีกในที่สุดเราก็มาถึงทวีปใต้สุดของโลกกันสักทีลืมตาตื่นมานึกว่าฝันแต่มันคือเรื่องจริงทุกคนมันเหมือนฝันเลยอะว่าเรามาถึงแล้วอะนี่มันคือเรื่องจริงอะนี่มันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแล้วว่าเราได้มาถึงแอนตาร์กติกาจริงๆแล้วอะร้องไห้อะดินแดนสีขาวโพลนไม่มีที่ไหนในโลกเหมือนสวยงามราวกับภาพวาดเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นเกาะต่างๆที่เราได้ไปเยือนระหว่างอยู่ที่นี่พาไปดูสิ่งมีชีวิตที่น่ารักที่หิวใจที่สุดน้องเพนกวินSo Happy Granola Bite ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีโซเดียมพกง่ายกินเพลินจนหยุดไม่อยู่สั่งไปลองชิมกันได้นะทุกคนสแกน QR code นี้ได้เลยค่ะ The little things that make you so happy Antarctica อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนนี่คือข้าวเช้าของเพชรแต่นี่คือวิวการกินข้าวเช้าที่ไม่เหมือนใครและดีที่สุดในโลกเพราะเรามาถึงแอนตาร์กติกาแล้วนี่ค่ะทุกคนเรามาถึงแล้วจริงๆอ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เห็นเพนกวินไฮเวย์น้องเพนกวินเป็นจุดดำๆกำลังเดินอยู่อ่ะตอนนี้4 องศามีฝนตกนะคะเห็นทั้งไอซ์เบิร์กเห็นทั้งเกาะนี่น่าจะเป็นเกาะที่เราจะขึ้นไปวันนี้นะคะแดงโกไอแลนด์ค่ะตอนนี้6 โมงกว่านะคะได้เวลาข้าวเช้าเติมพลังกินให้อิ่มเดี๋ยวจะรีบออกไปดูข้างนอกครับใช่ต่างบอกว่าให้รีบกินได้แล้วต่างรอเรามานานแล้วว่าเรามัวแต่ฝอยมันเหมือนฝันเลยอะว่าเรามาถึงแล้วอะเฮ้ยคือแบบนี่มันคือเรื่องจริงอะนี่มันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแล้วว่าเราได้มาถึงแอนตาร์กติกาจริงๆแล้วอะร้องไห้อะดีใจมากเลยได้เวลาไปแต่งตัวรอด้วยมาดูAre you ready? I am ready Welcome to Danko Island, the first activity here in Antarctica. You're going to see there's a path that we created to take you to the different colonies of the ginger penguins. If you want to go there and you feel frisky to go to the top, I recommend to make sure you do so right away so you know you have time enough to get back here for your Zodiac cruise. You're Zodiac number 5, and you have to be back here by 10 o'clock. So by 10 o'clock is your timing. So remember, no sitting, no kneeling, no crouching. It's slippery in the path, so make sure you respect each other when you're walking downhill, down the heels, so that you're feeling stable and not flipping over. Oh, backpacks on. And put your backpacks on. And what you're gonna do, you're gonna be like this. Caught in every moment. ตอนนี้มาอยู่บนเกาะแล้วค่ะทุกคนเดนโกไอแลนด์ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือว่าเป็นเกาะที่สวยนะคะแล้วก็มีเพนกวินเจนทูลงมาก็เจอน้องเลยไปเราช้าแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินบอกให้กลับมาภายใน10 โมงเราคือโซเดียกลำที่5ลื่นเหมือนกันค่ะเดี๋ยวมาถึงแล้วตอนนี้ไม่ได้หนาวนะ
นี่พยายามเดินตามรอยเท้าคนอื่น เดินตามผู้ใหญ่เพนกวินไม่กัดบอกว่าให้แบบเดินจุ๊ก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 น้องเพนกวินคือน่ารักมากบอกตักมากอะกำลังเดินขึ้นไปข้างบนกันนะข้างบนมีอีกเยอะเลย อันนี้เขาบอกว่าเดินลงใช้เวลานานกว่าเดินขึ้นนะเพราะมันลื่น คือเราต้องทำเวลาด้วย อันนี้8โมง37เราต้องลงไป10โมงก็คือชั่วโมง20ชั่วโมงครึ่ง ก็คือเกิดเวลาลงแล้วทุกคนภาพมันจะสั่นหรือมีการนู่นนี่นั่นนะคะเพชรลื่น เอาให้จิกเท้าเข้าไปอะพี่ว่า ใช่พอให้เดินติดเท้าเดินปกติมันจะลื่นเพราะว่ารองเท้าแล้วมันมีกริปด้วยนะคะมันเป็นบูทไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ฮึดจำฮึด Got the feeling from the start. You might be the guy who'll break my heart. Hello. Hello. น้องๆเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือเพนกวินถูข้าวๆนี่คือเพนกวินหมดเลย เราเดินมี20นาทีแล้ว อุ้ยตรงนั้นแกงนั้นเยอะอะตรงนั้นคือขึ้นไปที่ข้างบนเหรอก็มีทางแยกไปอะ Stuck in the middle. What can I do? Yeah. I just wanna be right next to you. Right in the middle. Right in between. Ooh. It is up to you what we will be. Ooh. I don't know what to do. I'm stuck in the middle with you. ก็เห็นน้องเพนกวินในระยะประชิดเลยคือมันน่ารักมากอะแต่ว่าก็มีกลิ่นเหม็นนะเหม็นอึเขาอะ เขากำลังผสมพันธุ์อยู่ช่วงนี้ บางตัวก็คือนอนแม่งเลย เขาบอกว่าตัวที่นอนมักจะเป็นตัวเมียที่แบบว่าอาจจะพร้อมวางไข่เลย ม ถ้าดูนานพอก็จะเห็นเขาเดินมาจูจีกัน แล้วก็จะมีนกพวกนี้ที่มาแบบขโมยไข่ อ๋อใช่มันเหมือนมีนกแปลกปลอม นกขาวนกแปลกประหลาด จะขโมยไข่ ซึ่งนกก็จะผสมพันธุ์ช้ากว่าเพนกวินหน่อยเพราะว่าต้องรอให้แบบเพนกวินเริ่มวางไข่แล้วอะถึงจะมีอาหารไง อ๋อเป็นไซเคิลของเขาเนาะน่ารักมากฝนยังตกอยู่ไม่หยุดเลยตอนนี้ เปียกหมดแล้วตัวเปียก เปียกไปหมดเลย แต่มันก็สวยไปอีกมูดหนึ่งเนาะ มูดแบบควันจาง หมอกจางๆหรือควันน้องเพนกวินเยอะแยะเลย แล้วก็มีกลิ่นรสโชยมาด้วยคาวๆหน่อย ๆเหมือนตลาดปลาจริง ๆตลาดปลาตลาดเพนกวินนะคะโอเคเดี๋ยวเราอุ้ยน้องก็คือกลิ้งเลยนะบางทีถ้าสมมติว่าเดินไม่ไหวน้องเขาก็จะกิ้งเลย ๆสไลด์เขา สไลด์ ลงเลย น้องคือเจนทูเนอะ GENTOO เจนทูคือเพนกวินเขาก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ แล้วแต่ที่เขาอยู่ ตอนนี้ไม่ได้หนาวอย่างที่คิดทุกคนเหงื่อออกแล้วข้างในแต่ข้างนอกก็ฝนตกงงตัวเองเหลือเกิน I'm shielding my scars, counting on a cold heart. Been with your love. All of my broken bones. Been with your love. All of my broken bones. All of my broken bones. Expedition รอบบ่ายวันที่ 23 นะครับ Useful Island พร้อมไหม 9. One more. We never can get high enough. Nothing here to hold me up. It's pretty cool to fall in love. โอ้ยเย็นเลยนะวันนี้ เย็นแต่อากาศดีมากฟ้าใสมากแดดออกดีมากหายแล้ว ใช่แล้ว Place, but I'm not gonna fall today. ถึงแล้ว Useful Island อากาศเมื่อเช้าดีแล้ว ตอนนี้ดีกว่าเดิมอีกอ่ะแบบดีมากตอนนี้คือสวยมากเลยนี่มันบ้าไปแล้วคือแบบนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมที่เรามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย คือวิวมันดีแล้วมันก็แบบไม่มีอะไรมารบกวนเขาเลยอ่ะ ก็คือมีแค่พวกเรามาห้ามเอาของมากินห้ามเอามือไปจับอะไรเงี้ยคือเดินได้อย่างเดียวแล้วก็เราก็ออกไปทิ้งไว้แค่รอยเท้าที่มันก็จะละลายไปพร้อมกับหิมะแล้วก็มาดูน้องเพนกวินถึงแล้วขึ้นฝั่งหมดแล้วครับ Useful Island เรือเขาก็ลำถัดไปกำลังเข้ามา ที่นี่เมื่อเช้าเราเจอเจนทูน้องเจนทูเพนกวิน วันนี้เราจะเจอชิงแรม
เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเจอ 3,000 เนาะที่แอนตาร์กติกาที่เห็นบ่อยๆ ก็คือมีน้องเจนทูชินสตรัปแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือพันธุ์อะไรนะ ลืมแล้วเดี๋ยวไปดูชื่อมัน จำได้แค่เจนทู ชินสตรัปนี่ก็คือจะเป็นเพนกวินที่มีลายสีดำอยู่ตรงคางเหมือนเขากำลังใส่หมวกอยู่ โอ้มีตัวที่กำลังวางไข่อยู่ป่ะ เฮ้ย ตัวที่นอนกบอยู่ใช่ปะ ใช่ เฮ้ย I can't believe someone like me is here with somebody like you. เพนกวินเขาอยู่เป็นคอลนีซึ่งมันก็จะเป็นโขดหินเนาะแล้วถ้าเราขับเรือผ่านมาเราก็จะเห็นมันเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็คือ น้องเพนกวินที่มีธาตุเหล็กเยอะมากนี่ใช่ไหมเพราะกินปลา ใช่ไหมแล้วก็พอเขาอยู่มันปุ๊บมันก็จะน้ำแข็งหรือหิมะตรงนั้นก็จะค่อยๆละลายไปเป็นก้อนหิน ซึ่งก็เป็นจุดที่เขาอะมารวมตัวกันเพื่อวางไข่แล้วเขาก็จะกลับมาที่เดิมๆทุกๆปีนะมาวางไข่แล้วก็สลับกันออกไปหาอาหาร There's something about you and I know why. I'm gonna tell you what it is. It's in your smile and in your feet. ตัวนี้จะเดินขึ้นไปหาเพื่อน 누군가 내민 두 손으로 แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า จากลิขิตที่เจ้าฝัน อะไร And I am glad to let you know, but only if you give me a kiss. Yeah, it's no secret at all. It's so obvious. ฮัลโหล สูตรกิน เพนกวิน เพนกวิน You behave when you're mad, so perfect. When I see you dance, spin my world around. ตอนนี้กำลังขึ้นไปบนยอดข้างบนกันค่ะ I know that you're worth it. Ooh, 'cause girl, you're perfect, amazing. เราเจอแล้วชินสตรัปตัวแรก หนึ่งตัวเต่าจะเล็กๆกว่า ตัวนี้กำลังกระโดดขึ้นมาอยู่ น้องกำลังหยองแต่ข้างบนจะเป็นเจนทูอยู่นะ แล้วตัวนี้หลงมาได้ สูงอะ When we go out, it's always fun. You pick me up when I'm down. สวยอ่ะ I'm kissing you. It's not what you expect from someone so perfect. หลังจากเดินขึ้นมา10 นาที 15 นาทีก็ถึงจุดชมวิวนะครับ สวยมากเลยทุกคนมันสวยแบบถ่ายมุมไหนก็สวยอะจนแบบตอนนี้รู้สึกว่าขอมองด้วยตาก่อนขอ enjoy view มันดีมากอะมันนิ่งฟ้าสวยคือวันนี้คือ perfect อะแฮปปี้มากรู้สึกคุ้มค่าที่ถูกมากที่ยอมกัดฟันจ่ายเงินมาทริปนี้อะมันคือที่สุดจริงๆอะป่ะเราไปดูชินสตรัปข้างหลังกันค่ะ ค่อยๆเก็บเหมือนค่อยๆเก็บแรงแล้วก็มาเดินชมวิวสวยๆนะครับ หลายๆคนก็มากันด้วยหลากหลายช่วงอายุหลากหลายประสบการณ์บางคนถูกรางวัลมาก็ไม่รู้ว่าเขาไปเล่นรางวัลที่ไหนเอาถูกรางวัลมาเจ้านายให้มาเป็นรางวัลบริษัทบ้างบางคนเป็นนักเคมีบางคนเกษียณแล้วโอ้มีหลากหลายมากเลยอ่ะงั้นจริงๆแล้วทุกคนก็มาได้ถ้าใจอยากมา I'm waiting on you to tell me it will be alright. 'Cause I now think it's time we try this out. What are you waiting for? แล้วเราก็มาถึงด้านบนที่เจอน้องชินสแตรปตามชื่อเลยค่ะชินสแตรปก็คือมีเส้นที่ขา เหมือนใส่หมวกอยู่ ใช่ ใส่หมวกกันน็อก น้องเหมือนจะตาเล็กกว่าตาน้องเหมือนเป็นจุดเดียวเลยอะแล้วก็ปากส้มกว่าไม่ได้สีจิตจาดเท่าเจนทูนะคะคือเขาก็อยู่เป็นก๊กเป็นเหล่าๆของเขานะพวกใครพวกมันเนอะอีกตัวหนึ่งที่เราเจอเหมือนหลงทิศหลงพวก ตะกี้ลงไปไหลลื่นลงไปแล้วก็ ก็ กำ กา ลัง ร ได้กลั กำลั บ ง ขึ้ ขึ้ น นมาอยู่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ วันนี้มันดีมากจริงๆอ่ะแบบดีแบบไม่ต้องบรรยายอะไรมากทุกคน 3 ตัวนี้เหมือนประชุมกันอยู่อะ ดีด้วยวิว หากันประชุม น้องน่ารักจังเลยอ่ะมันจะนิวมีความป้อมๆกว่านะคะน้องชินแสบเจนทูก็คืออยู่ข้างหลังเพชรตรงนี้ส่วนชินแสบคืออยู่ข้างหน้าเลย Feels like time is going faster than it seems. We were just two kids who were trying to live the teenage dream. We could see no reason why we should ever try to go to sleep. ตรงนี้คือมีนกมาเฝ้าน้องเจนทูอยู่เนอะก็คือเราถามว่ามันเป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรูเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่เป็นศัตรูหรอกแต่เขาก็จะจ้องที่จะขโมยไข่เพนกวินนะพวกนกพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นนกขาวหรือนกดำเขาก็จะมาจ้องน้องเพนกวินกันหมด สวยมากเลยนะ สวยมากแบบ แบบ
เกิน ทุกมุม บรรยาย ทุกมุมจริงๆซ้ายขวาหน้าหลัง กดยังไงก็สวย ต้องมา ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีเดินแบบเพนกวิน Never fall, nobody could break us. Yeah, I thought we had it all. Take me เฮ้ยมีน้องกำลังลง น้องก็นั่งลงมาด้วยเขาส่องกล้องส่องทางไกลเขาดูแบบโปรมากอะ คนนี้คือนักนก This is the group that's on top of the hill over there. โอ้โห picture of you. Skinny jeans. Full HD Full Play baby Exactly. ชัดมากทุกคนตกใจ ชัดกว่าถ่ายเองทุกกล้อง มันสวยจนแบบไม่รู้จะพูดคำไหนดีไม่รู้จะสรรหาคำไหนดีที่ถ่ายไปไม่สวยเท่าตาเห็นแน่นอนเฮ้ยมันดีมากทุกคนกำเงินมาเก็บเงินมาถ้าใครคิดว่ามาไหวมาเราจะไม่ผิดหวังเลย เจออะไรแบบนี้คือแบบที่สุด มายืนเงยหน้าเป็นเพนกวินเลย เออ ก็ เดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่องตอนนี้เจ็บคอไม่รู้เจ็บคอได้ยังไงทั้งที่กินอิ่ม เกินพอนอนหลับเกินพอแบบว่าโดนดูแลดีเกินพอด้วยอะ When lights go out, it's a beautiful night here where we are. โอเคครับ ทุกคนเรามาถึง the largest Gen 2 penguin colony แล้วก็คือเกาะนี้ที่เรากำลังมาเดินเนี่ย ชื่อเกาะ Coral View เป็นเกาะที่มีอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดของ Gen 2 penguin ในแอนตาร์กติกาเลยครับก็คือเต็มไปหมดเลยหมุนให้ดูผีเราได้เห็นน้องเขากำลังผสมพันธุ์กันเลยอ่ะเมื่อกี้คู่หนึ่งก็คือตัวไหนตัวที่เห็นนอนเนี่ยอาจจะเป็นตัวเมียนะกำลังแบบพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วช่วงนี้ก็คือเขาจะเริ่มว่ายน้ำกลับมาที่เดิมแหละที่เดิมๆของเขาอะไรเงี้ยถ้าเขาเคยแบบเกิดที่นี่ตัวที่นี่เขาจะกลับมาเกาะเดิมเนาะแล้วก็จะเริ่มรอให้แบบโขดหินเนี่ยหิมะมันเริ่มละลายเขาจะได้วางไข่ได้แล้วก็จะเอาหินเศษหินเล็กๆอะมาล้อมไว้ให้เป็นรัง Let's make a move tonight and ride to the skyline. เมื่อกี้เราไปฝั่งขวามาแล้ว เราจะลองเดินไปดูฝั่งซ้ายบ้างว่าเป็นยังไง ซึ่งระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยก็คือมีไฮเวย์หรือสิ่งที่เขาเรียกว่าเพนกวินไฮเวย์ซึ่งเป็นทางเดินที่น้องเขาเดินกันจนมันแบบมันเป็นเส้นไปแล้วอะว่าแบบนี่คือทางเดินของเขาจะเห็นเป็นสีแล้วก็เรียบๆหน่อยสีก็คือเขาเดินไปแล้วเขาก็ไปเนาะก็จะเห็นเขาเดินเรียงกันแบบเป็นแถวเลยนะรวดเร็วมากบริเวณที่เป็นทางเดินเขาเพราะว่ามันจะเรียบมันจะไม่เหมือนตรงอื่นที่แบบอาจจะต้องกระโดดเดินกันต่อน่าจะอีกประมาณ200 เมตรเดี๋ยวไปดูกันว่ามีแอคทิวิตี้อะไรให้เราเห็นบ้างว่าน้องๆเขาทำอะไรกันอาจจะเก็บหินทำรังหรือว่าอาจจะกำลังผสมพันธุ์กันอยู่แล้วเรื่องที่น่าสนใจของเหล่าบรรดาเพนกวินก็คือเพนกวินที่เราจะเห็นในทริปนี้จะมีหลักๆด้วยกันเนี่ย3 พันธุ์นะครับพันธุ์ที่1ก็คือ Gen 2 พันธุ์ที่2คือ Chin Strap แล้วก็พันธุ์ที่3คือ Adderley ซึ่งที่ผ่านมา3 วันเนี่ยที่เราลงแลนดิ้งมาแล้วก็มาดูคอลนีของเพนกวินเนี่ยเราเจอ Gen 2 เป็นหลักเพราะว่าบริเวณที่เรือเราไปเนี่ยมันเป็นบริเวณที่เขาเพาะพันธุ์หรือว่าเขาอยู่อาศัยแล้วก็ Gen 2 เป็นพันธุ์ที่อยู่รอบๆแอนตาร์กติกาตลอดปีเลยแต่พันธุ์ที่มีประชากรเยอะที่สุดเนี่ยไม่ใช่ Gen 2 นะคือ Adderley แต่อยู่ลึกลงไปอีกก็คือเรือเราอาจจะยังไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นถ้าฟลุกหรือว่าโชคดีเนี่ยเราอาจจะได้เจอน้อง Adderley ที่เป็นหัวดำหมดเลยอาจจะแบบแวะเวียนมาทักทายแถวๆนี้บ้างแต่ Chin Strap เมื่อวานก็ได้เจอกันไปแล้วเนาะมันก็จะเหมือนเขาใส่หมวกกันน็อกมีเส้นอยู่ตรงขามาดูตรงนี้นะครับโอ้วิวสวยเลยนะเนี่ยแล้วเรามาดูอย่างเงี้ยไกด์เขาก็จะปักหมายไว้ว่าเขตเราห้ามเกินเท่าไหร่เพราะว่าตามกฎสนธิสัญญาที่เขาตกลงกันไว้เนี่ยต้องอยู่ในระยะอย่างต่ำ5 เมตรแต่ถ้าเขากำลังมีกิจกรรมอื่นที่เขาอาจจะ aggressive มากขึ้นก็จะเพิ่มระยะขึ้นสุดยอดน่ารักมากวันนี้เราเห็น
หลากหลายกิจกรรมเลยอ่ะเขาแบบร้องเอาหินมาขโมยหินกันวิ่งไล่กันนอนโอ้หลากหลายมากน่ารักจริงๆน้องเพนกวินเจนถูกไปได้เวลากลับเรือกลับไปส่งรายงานข่าวให้นักรายงานตัวจริงเพชรที่ไปโดนตอนเดินกลับนี้เราเริ่มเห็นแสงลำไรลงมาจากท้องฟ้าแล้วนะครับนี่เมฆมันเยอะจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นอากาศที่นี่คือใน1วันเนี่ยอาจจะมีหลากหลายมากเลยนะตอนนี้คือหิมะหยุดแล้วหิมะไม่ตกแล้วเราก็ลมเริ่มพัดเราก็เริ่มเห็นแบบแสงแดดลงมาบนหิมะอย่างเงี้ยตรงนู้นแล้วก็เริ่มเห็นว่าเมฆมันเคลื่อนตัวออกไปเริ่มเห็นท้องฟ้าพระอาทิตย์อยู่นี่อากาศเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วหวังว่าตอนบ่ายอากาศจะดีขึ้น We could be made for each other more than just lovers, but I guess that we will never know. 'Cause now we're back being casual, not very special. If you just said by then, ooh, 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 ooh,กลับขึ้นมาบนเรือแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยกลุ่มเรากลับขึ้นมาเร็วเราก็เลยมาเดินเล่นที่เด็กข้างบนนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยอากาศดีแล้วก็ไม่มีคนด้วยตอนนี้สวยมากเลยคืออากาศแบบแปรปรวนมากคือตรงที่บริเวณที่อยู่ตรงเนี้ยฟ้าโอเคแต่จะให้ดูอีกที่หนึ่งนะคะที่ถามไปไม่ไกลตรงนู้นก็คือฟ้าดำฝนตกแล้วอะทุกคนเราเลยขึ้นมาทางชุดนี้เลยนะคะเพราะว่ามันอุ่นพยายามจะตามหาน้องเพนกวินให้ดูอีกรอบต้องลองดูว่าจะถ่ายเห็นไหมเมื่อกี้หัวเขาแบบปุ๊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 บ Electrical, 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 electrical. ทุกคนนี่คือแสงแรกของแอนตาร์กติกา I know I've said that it wasn't my fault, but I can't hold myself together. I'm falling apart. Oh, baby, I'm coming home. Oh, baby, I'm coming home. So I want you guys to soak this in as much time as you can. Take some time to yourself, take some quiet moments, time to reflect on our time down here. We have a whole 75 minutes, so an hour 15. Take all of that time if you can. และตอนนี้เราก็ได้มาเหยียบแอนตาร์กติกาแผ่นดินไหวจริงๆแล้ว Mainland อันนี้คือเมนแลนด์แอนตาร์กติกาแล้วนะคะในวันสุดท้ายที่แอนตาร์กติกาเพราะว่าอีก 2-3 วันที่เหลือก็คือกลับไปที่เบรกเหมือนเดิม แล้วบอกว่าบนนี้ก็คือเรามีทั้งเพนกวินแล้วก็เว เว ด เด เด ล ลซี ซิลเจอครบเลย เดี๋ยวเราจะเห็นเวเดลซิลใกล้กว่าวันที่เราแคมปิ้งด้วยนะคะเราให้เวลาชั่วโมงกว่าเหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยกลับมาดูน้องเพนกวินตรงนี้ไหมน้องเพนกวินตรงนี้หลับปุ๋ยเลย เวดเดลซี3 ตัวละ เห็นหนึ่งแล้วนี่ไหน อันนั้นหินเลย อันนั้นหินนะ อันนั้นน่าจะหินนะ น่าจะมีน้องตัวเดียวอยู่ฝั่งนู้น อันนี้-1ค่ะทุกคน คือเมื่อกี้เขาให้เราแบบไปนั่งเรือเล่นมาก่อน หนาวมาก ไม่อยากจะทำอะไรเลยอันนี้ก็คือเพนกวินพูฟเต็มไปหมด ใช่ น้องเพนกวินตรงนี้คือใกล้มาก ใกล้กว่าสวนสัตว์อีกนะเนี่ย ใช่ Everybody wanna sing, sing, sing. You're a winner. นี่เขามีธงให้ถ่ายด้วยนะคะ Got a song, you hum along, and we have fun, fun, fun when we're moving to the beat. This kind of song makes you belong to something greater, ต้อง something. บอกว่าตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไร The Day After Tomorrow เดินขึ้นน้ำแข็งไป ว้า วิวพอยต์แล้วเดี๋ยวไปดูน้องซิลกัน And it gets you in a dancing flow, and moving gets so easy, feeling easy to me. เนี่ยดูดิมันเป็นเหมือนแบบ เวิร์กเป็นที่ของ ที่มีอ่าวทางซ้ายทางขวา แต่เขาไม่ให้แคมป์ไง มีเพนกวิน1 ตัวเพราะมันเป็นเมน เมนแลนด์เขาให้แคมป์เฉพาะเกาะแล้วก็บางเกาะด้วย Again, I want this flow. Oh, baby. And again, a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 nd again, I play it. ดับปุ๋ยเลย Sing, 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 you gotta sing to believe it. Sing to
ธงอีกจุดให้ถ่ายตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นวิวทะเลเลย ก็คือเดี๋ยวเดินวนอยู่ปึ้งลงกลับหมดแล้ว จริงๆเมื่อกี้เขาบอกให้บนอีกทางนึงปะเราเดินตามคนข้างหน้า ว่ะเขาให้วนทวนเข็มดีกว่าแต่คนข้างหน้ามันก็เดินมาทางนี้ เราให้เดินตามนี่เอาท่านี้เลย แต่ นะ เขาเดินกลับทางนั้นก็หมดเลยนะ Everybody wanna sing, sing, sing. Take it on. You're a winner when you sing, sing, sing. เป็นไงบ้าง ตรงนี้อุ่นขึ้นแล้ว มันไม่ค่อยมีลมตรงนี้ ใช่ตรงนี้ เหมือนแบบเขาข้างบนเขาบังลมไว้ให้ แล้วเรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าเพราะเป็นเมนแลนด์ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าอ่ะหิมะมันแบบแพ็คกว่ามากเดินง่ายกว่าเยอะเลยอะ อ่า วันก่อนๆคือแบบโอ้มันลื่นกว่าเยอะ อันนี้คือเดินชิวอ่ะ อันนี้ปักเขาแทบจะไม่เข้าเลยนะ ใช่แข็งมากจริง หรือเพราะว่าวันนี้มันเย็นมันเลยแบบแข็ง เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะวันนี้-1 อืม จริงก็ยังไม่ได้ แบบไม่มี ถื ล อ ม ว่าแบบว่าหนาวขนาดนั้นนะถ้าถามแต่ว่าคือเมื่อกี้ตอนที่อยู่บนเรือพอมันมีลมแล้วมันโอ้โหอันนั้นอะคือแบบฉันอยากลงจากเรือแล้วฉันไม่อยาก คือถุงมือ หนา ไม่ ขนาด ช่วย นี้ อะ แต่ว่า มือไม่รู้สึกเลยอะ ชา ใช่ ตอนนี้ แต่นี่ ชิล คือหน้าร้อนนะ ต้นหน้าร้อนคือ-1 โอเคเดินไปต่อกันจ้า เราเดินกันอยู่บนเนี้ยเราคิดว่ามันอาจจะไม่ได้หนักแต่พอเดินไปแล้วเราเห็นแบบรอยเท้าของคนอื่นที่พลาดท่าลงไปเราก็ลงไปที่จุดนี้นะเธอนี่คือเขาเลยอะ แข้งเข่าไม่ใช่แข้งถ้าเข่าเธอก็คือต้นขาฉันอะ ถูกมากแต่ว่าดูสิว่าเราจะช่วยเขากด ก็ยังไม่พออยู่ดีนะ เดี๋ยวน้องเพนกวินตก ได้แค่เนี้ยที่เหลือแข็งหมดแล้ว แกกลับเรือเนอะ กลับเรือครับ เดินผ่านน้องวินกับน้องซิลเหมือนเดิม No one told me it would get this bad. I push it down before I lose my head. ระหว่างที่เรารอออกไปโซเดียครูซรอบสุดท้ายก่อนที่จะต้องกลับไปเดรกพาสซาจอีก2 วันแล้ว ไหนมีอะไรน่าสนใจบ้าง เต็มไปหมดเลย ความรู้และแอนตาร์กติกา คืออันที่เราไม่เคยอ่านแล้วไม่เคยรู้อ่ะมันคือ Antarctic Convergence ที่แปลว่าแบบตัวที่มันมารวมกัน ก็คืออันเนี้ยเขากำลังบอกว่าน้ำอุ่นจากทะเลอื่นๆ กับน้ำเย็นของทะเลแอนตาร์กติกามันมาเจอกันแล้วมันก็จะเป็น boundary ที่อุณหภูมิน้ำต่างกันแบบ 3-5 องศา แล้วสัตว์หลายๆชนิดที่อยู่ฝั่งแอนตาร์กติกาก็จะไม่ cross ออกไปเพราะว่าอยู่ไม่ได้ น้ำมันร้อนเกินไป หรือว่ามัน fluctuate แต่น้ำฝั่งแอนตาร์กติกาก็จะอยู่ที่อุณหภูมิคงที่น่าสนใจนะ ธรรมชาติจัดสรรไง ใช่มีแค่นกอะ ที่ cross ได้ ที่บินข้างบน บนลง ไมเกรดไปไมเกรดมาอะไรเงี้ยใช่แล้วมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจตอนที่เขาบอกว่าเขาเจอเพนกวินสายพันธุ์ที่ปกติอยู่ตรงเนี้ยในออสเตรเลียป่ะหรือนิวซีแลนด์เนาะวันนั้น น่า เขา จะ เล่าให้ฟัง แถบนั้นใช่ น่าสนใจมากอันนี้เรื่องหนึ่งแล้วมีอีกเต็มไปหมดเลย ไหนมีอะไรอีกดูสิ มีอันนี้ที่เราแบบรู้สึกว่ามันแปลกมากก็คือมันคงไม่แปลกสำหรับคนที่อยู่ในวงการเนาะคือเนี่ยคือฮัมแบ็กเวลหมดเลยแต่มันเป็นคนละตัวกันแล้วเขาถ่ายจากหางแล้วเขา identify ว่ามันคือตัวไหนแล้วเขาก็ตั้งชื่อให้มันเนี่ยเขา เป็ แบ น บ โค้ดเนอะ เป็นโค้ดใครเป็นคนถ่ายอะไรเงี้ยหางมันก็คือมีหลายๆสีมันเป็นปานอะที่ไม่เหมือนกัน แล้วแบบคือมันมีหลายแคตตากรีตามที่เขาแบ่งให้ ใช่ ว่าอัตราส่วนสีดำอะกี่เปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดเกี่ยวกับพวกสัตว์ต่างๆ ที่เราจะเจอได้ในแอนตาร์กติกาอัลบาทรอสนี่เจอบ่อยเนาะโดยเฉพาะตัวสีดำตัวใหญ่ วันนี้เราเจออะไร วันนี้ไม่รู้อะหรืออันนี้หรือวันนี้ก็เจออัลบาทรอสอีกเหรอ ไม่แน่จะ แต่ เจออันนี้ อย่าง ห เงี้ย รือตั เห็ วน นี้ บ่อยโอ้ไม่แน่ Giant พวก Petrel เราก็ไม่ค่อยเก่งเนาะเรื่องนก เขาบินข้ามเรือโซเดียกเราไป ใช่ใหญ่มา ตัว ก ใหญ่มากจริง นี่แล้วก็น้องซีลนะคะ ก็คือน้องเวดเดลซีลที่เราเจอตัวเท่านี้ ถ้าเทียบกับวอลลัสจะหนากว่าเยอะเลยนะก็เลปเพิร์ดซีลก็เป็นอีกตัวที่เจอได้นี่เวดเดลเลปเพิร์ดแล้วก็ปีเตอร์เนาะที่เจอได้หลักๆแต่รอบนี้ยังตอนนี้เจอแค่ตัวนี้ มีคนเจอนี้นี่ Elephant เอาเหรอ เห็นเขาติดอยู่ ก็เจอได้ยังไงเดี๋ยวก่อน South American Sea Lion วันแรก ฮะเห็นตรงไหนก่อนนะ Antarctica Fur Seal แล้วก็เนี่ย Southern Elephant Seal โอ้แสดงว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนอะเราไม่รู้เรื่องน้องเจนทูนะคะ ก็
เจอบ่อยที่สุดเลยรอบนี้ ที่ยังไม่เจอตัวนี้ อาเดอรีนะ เพราะว่ามันต้องลงลึกไปอีก ชินสแตรปน้องน่ารักมากน้องชินสแตรปบลูเวลส์ออก้านี่ก็ไม่เจอค่ะเจอน้องออก้าที่เวเตอร์ซิลโอน่าจะคล้ายๆแมวแล้วเขาก็จะมีเหมือนประวัติการสำรวจแอนตาร์กติกาให้เราอ่านด้วยสนุกนะแล้วก็เรื่องของแผ่นเปลือกโลกค่ะทุกคนว่า120 ล้านปีที่แล้วเนี่ยแผ่นเปลือกโลกมันเป็นยังไงเมื่อก่อนมันเป็นแผ่นดินที่ติดกันสุดท้ายมันค่อยๆมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนเป็นแอนตาร์กติกาทุกวันนี้นะคะที่ไม่ได้มีพื้นที่แลนด์ติดต่อกับทวีปอื่นเลย อีกอันหนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือไกด์ใน expedition ทีมนี้คือประวัติเขาแบบน่าสนใจกันมากนะแต่ละ เจ๋ คน งมากทุกคนอะ ก่อนที่จะมาเป็นไกด์อย่างเงี้ยแบบ expedition leader ของเราในทริปนี้นะครับก็คือไอด้าก่อนอันนี้เป็นครูแล้วก็แบบทำไกด์เป็นแบบพาร์ทไทม์ไปด้วยอะไรเงี้ย snowmobile ปีนเขาอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือทำใน full time แล้วเมื่อวานเราไปกับคนนี้มาใช่ไหม ชอบมาก ซานติเอโก ปีอะ Lock over 100 days ก็คือปีหนึ่งเขาพายคายักเกินวันละ100อ่ะ20 ปีที่ผ่านมาคือแบบเยอะมากอย่างเงี้ยแล้วคือแต่ละคนแบบประวัติแบบน่าสนใจมากบางคนก็คือเป็นตากล้องให้แบบทีมโอลิมปิกเป็นตากล้องให้แบบ Canadian Prime Minister อะไรเงี้ย Expedition Leader ของพวกเราทุกคนมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายหมดเลย background เขาแตกต่างกันมากแต่ทุกคนดูจะชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะคือเราให้เขาถ่ายให้อย่างเงี้ยเขาแบบโบกมือถ่ายรูปทางนี้ทางนี้ เขารู้ว่าต้องมุมเป็นยังไงเนี่ย คือมุมไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอลังการแต่มันคือสวยอ่ะเพราะว่าเขาก็ถ่ายจากมือถือนะแล้วก็ AirDrop ให้ด้วยเลยส่วนคนนี้ก็แบบนี่ก็ คน อี นี้ ก จ คนห ริ นึ่ ง ง ๆคนนี้ นะ คนนี้คือกีกนกคนบ้านนกนักดูนกโอ้โหดูทั้งวี่ทั้งวันอ่ะเขาเล่าเรื่องนกได้ไม่จบไม่สิ้นเนาะแล้วกล้องส่องทางไกลเขาคือแบบปังเวอร์ซูซี่ก็ทำเนี่ยอยู่ทำแบบเกี่ยวกับ Animal เกี่ยวกับสัตว์อ่ะแล้วก็อยู่ที่แอนตาร์กติกเนี่ยมากกว่า20 summer แล้วที่เขามาบ้ามากอ่ะเจ๋งทุกคนนะเอาจริงนะอัดโรของเราไงนี่ เป็นคนอาร์เจนตินานะครับแล้วก็แบบอยู่ในพาตาโกเนียแล้วเขาก็แบบมาเป็นไกด์แต่จริงๆเขาจบ biology นะ marine biology เพราะฉะนั้นเขามีเลคเชอร์ด้วยเรื่องเพนกวิน ถามเขาเรื่องซิลวันก่อนเขาตอบได้ดีเลย แบบตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงตัวนี้สีเป็นยังไงตัวนี้ดำน้ำไม่นานเท่าไหร่เพราะอะไรอะไรเงี้ยคือกินอะไร คือ มีเรื่องให้คุยตลอด จะมาเป็นแบบ expedition team ที่นี่ได้มันต้องมีของทุกคนต้องมีสิ่งที่ตัวเองถนัดอย่างน้อย1 อย่างอะทุกคนแล้วก็ต้องขับโซเดียกได้นะคะก็นั่นแหละชอบ outdoor นู่นนี่นั่นน่าสนใจมากทุกคนเรามาทำได้ไหมเนี่ยเราขอเป็นช็อปเมเจอร์ละกันเราว่าเราน่าจะขับโซเดียกได้ไม่น่ายากมาก คนนี้คนนึงอันนี้เราไปขึ้นเรือเขาซิดนีย์แต่ไม่ได้มาจากซิดนีย์นะ มาจากเซียโตร คนนี้คือเป็นแบบ geologist กับ glaciologist เขาก็เล่าเรื่องน้ำแข็งให้เราฟังอะว่าแบบอากาศที่เราหายใจอยู่ในทริปนี้เนี่ยอาจจะเป็นอากาศจากเมื่อหลายหมื่นปีที่แล้วก็ได้ที่แบบน้ำแข็งมันเพิ่งละลายแล้วมันเพิ่งเบิร์สออกมาก็เลยมีคนไปถามว่าเอาแล้วถ้ามันมีไวรัส ด้วยที่ฉันไม่สบายอยู่ตอนนี้เพราะฉันทนอากาศจากหลายล้านปีที่แล้วมันเบิร์สออกมาอีกแป๊บนึงต้องลงไปแล้วเจอกันทริปแอนตาร์กติกาก่อนที่จะต้องกลับไปโครงเคลงอีก2 วันไม่อยากกลับเลยอ่ะอยากมาใหม่เนาะ ไม่เดี๋ยวเราไปอาร์กติกเพราะว่าอาร์กติกอ่ะมันเดินไฮค์ได้ด้วย ใช่ แล้วก็ไปเรือลำเล็กกว่านี้อีกนะมีตั้งแต่แบบหลัก10 คนจนถึงแบบไม่กี่10ขึ้นไปจนถึง100แต่ที่นี่ส่วนใหญ่ไซส์มันพอๆกัน ใช่เพราะว่ากิจกรรมมันก็คล้ายๆกันไปด้วยกันเนาะได้ไปแล้วค่ะเราจะผ่านไป 2-3 ชั่วโมง รอบสุดท้ายกับการออกไปบนโซเดียครูซ ใช่ตอนนี้น้ำนิ่งอากาศดี อาจจะไม่ต้องใส่ถุงมือไหมเนี่ย เป็นไปได้ไม่น่าจะหนาว น้ำนิ่งมากเหมือนกับอยู่ทะเลสาบ จริงโอ้โหใครได้พายคายักตอนนี้คือชิลอะ No one told me it would get this bad. I push it down before I lose my head. I'm looking out for a place to rest. Things I would have done to be back again. Are you bleeding? Like I'm bleeding. Remember life so easy back then. thank you มีฮอตช็อกโกแลตมาเสิร์ฟด้วย Cheers, guys. cheers Alright, guys. Enjoy the rest of the time out here. We could go
คือหล่อมากเลยมันเหมือนแบบเป็นเขตกั้นของทะเลเลยค่ะทุกคนเทเรนแพงมากมีนกก็ให้ลงไปในนั้นนี่น้องกินผลไม้ของเล่นเข้าไปอยู่ในวังบนน้ำอยู่ We used to be so golden. We could go all night. We could go. ข้างหน้านี่คือมีรีฟอยู่นะครับ มีหินอยู่ข้างล่างก็เลยเป็นคลื่นอย่างเงี้ยนะ ถึงเวลาแคมปิ้งในที่สุดก็ได้ไฟ ป้าไปแล้ววิวตอนนี้คือที่สุด Always lost about something. Who knows if I can. นี่ค่ะห้องน้ำสำหรับเราในวันนี้เฮ้ยฟ้าสวยเลย ทุกคน มันเย็นตูดอ่ะ Those days when we were happy. ห้องนอนในคืนนี้ We were never